พักไม่ได้กินของกินโอ้หลังมันกินได้ที่ไหนนะไอ้อ้วนปึ๊กทำไมหน้าตรงคอเนี่ยฟองสบู่มันชอบค้างเลยฟองสบู่มันนะอาบน้ำเนี่ยไปไหนอ้วนยังไม่เสร็จจะไปเที่ยวไหมเนี่ยจะพาไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวอาบน้ำรอก่อนเดี๋ยวเองมันอยากจะเสร็จแล้วมันขี้เกียจอาบแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยพอมันอาบ